พลิกแพลงเอาได้นะครับเนี่ยเมื่อกี้ผมว่าจะลองแหวนฝั่งนี้1ตัวฝั่งนี้1ตัวแต่เปลี่ยนใจแล้วลองดูหน้างานจริงผมก็เลยเอาแหวนยางเนี่ยมาอยู่ฝั่งนี้2ตัวเลยก็ใช้งานดีมากโอ้โหแบบที่เหลือก็ทำเหมือนกันเลยช่องนี้ช่องโน้นได้หมดเลยโอเคประมาณนี้